กลมขึ้นมาถึง Go back yeah for us land of the beautiful African continent เขาบอกว่านกดุนะอย่าไปสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบี้โบโบบี้ชาแนลกันอีกครั้งนะคะเขาบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้มีการสอดแทรกเนื้อหาสักเล็กน้อยก็เพราะว่าเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ที่โบจะพาไปรับชมกันเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเคยได้ยินชื่อเนี้ยในวิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาสมัยมัธยมและในที่สุดเราก็ได้ไปยืนอยู่ที่สถานที่จริงๆเลยแบบไม่นึกไม่ฝันนะคะก็เลยขอเล่าประวัติความเป็นมาเล็กน้อยจริงๆมีใครรู้จักแหลม Good Hope หรือว่า Cape of Good Hope บ้างไหมเอ่ยหลายๆคนคุ้นๆนะว่าเอ๊ะฉันเคยเรียนมานี่แต่ว่าลืมไปแล้วใช่ไหมว่ามันมีความสำคัญอย่างไร Cape of Good Hope เนี่ยนะคะแปลได้ว่าแหลมแห่งความหวังบอกคะแล้วทำไมมันถึงเป็นความหวังล่ะคะโอเคย้อนกลับไปเมื่อ500 กว่าปีที่แล้วซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคมของจักรวรรดิโปรตุเกสอันเจริญรุ่งเรืองนี่เองซึ่งในขณะนั้นนะคะเขามีความต้องการที่จะขยายอาณานิคมไปทั่วโลกก็ได้ส่งคนออกไปสำรวจดินแดนต่างๆโดยการเดินเรือนะคะเราต้องยอมรับว่าขณะนั้นจักรวรรดิโปรตุเกสมีความก้าวหน้าทางการเดินเรือการเขียนแผนที่แล้วก็เทคโนโลยีทางทะเลที่สูงมากๆเลยและในขณะเดียวกันนั่นเองเครื่องเทศถือเป็นสินค้าที่มีค่ามากที่สุดและด้วยความต้องการเครื่องเทศเหล่านั้นนะคะจักรวรรดิโปรตุเกสจึงต้องการขยายเส้นทางการค้าเพื่อไปยังดินแดนตะวันออกหรือว่าอินเดียนั่นเองแล้วทีนี้เส้นทางที่ง่ายที่สุดในการเดินทางไปตะวันออกก็คือการเดินทางผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองแต่ว่าจักรวรรดิโปรตุเกสไม่ต้องการอย่างนั้นทำไมรู้ไหมคะเพราะว่าในขณะนั้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิออตโตมันนั่นเองและทางนี้ทางนั้นเพื่อเลี่ยงการปะทะนะคะเพราะว่าทั้งสองจักรวรรดินี้ไม่ค่อยถูกกันจักรวรรดิโปรตุเกสจึงต้องหาเส้นทางใหม่เพื่อที่จะไปทางตะวันออกให้ได้และเส้นทางที่มีอยู่นั้นก็คือการอ้อมทวีปแอฟริกาไปนั่นเองแล้วการเดินทางอ้อมทวีปแอฟริกานะคะมันเหมือนเป็นการล่องเรือลงไปทางใต้ไม่สิ้นสุดสักทีเมื่อไหร่ถึงจะได้เลี้ยวไปทางตะวันออกนักเดินเรือหลายคนหมดหวังท้อแท้ถอดใจกลางทางก็มีแถมเรือเนี่ยยังอับปางไปก็เยอะเพราะว่าน่านน้ำทะเลแห่งนี้นะคะมันค่อนข้างพยศเหลือเกินโดยเฉพาะที่แหลมกู๊ดโฮปแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่มีภูมิอากาศแปรปรวนสุดขีดเลยนะคะหลายๆคนต้องเอาชีวิตมาสังเวยให้กับสถานที่แห่งนี้แถมแหลมกู๊ดโฮปเนี้ยยังเป็นที่มาของอีกตำนานหนึ่งก็คือตำนานเรือผีสิงที่อับปางท่ามกลางสายหมอกพอพูดถึงเรือผีสิงที่อับปางท่ามกลางสายหมอกเนี่ยใครพอนึกออกบ้างไหมว่าคือเรืออะไรซึ่งนั่นก็คือเรือที่ชื่อว่า Flying Dutchman นั่นเองเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักชื่อเรือนี้ใช่ไหมถ้าคนที่เคยดู Pirates of the Caribbean เนี่ยต้องรู้จักเป็นที่แน่นอนโอเคหลังจากที่จักรวรรดิโปรตุเกสเสียเรือไปมากนะคะจนในที่สุดในปีค.ศ. 1488หรือประมาณ533ปีที่แล้วก็ได้มีนักเดินเรือขุนนางท่านหนึ่งชื่อว่าบาร์โทโลเมโอ ดิอาสเขาได้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนำเรือฝ่าพายุฝนเพื่อขึ้นฝั่งที่แหลมแห่งนี้ได้สำเร็จเป็นคนแรกนะคะและเขาก็ตั้งชื่อแหลมแห่งนี้ว่า Cape of Storm ก็ตามนั้นแหละเพราะว่าพายุมันรุนแรงทะเลปั่นป่วนและอีกอย่างเขายังสามารถพิสูจน์ได้ว่าทวีปแห่งนี้ไม่ได้ถูกยืดออกไปจนถึงขั้วโลกใต้อย่างที่นักวิชาการโบราณเข้าใจกันนะคะเขาพิสูจน์ได้ว่าทวีปแห่งนี้ก็มีจุดสิ้นสุดเหมือนกันและเรายังสามารถเดินทางไปทางตะวันออกได้อีกด้วย
โดยในภายหลังจึงได้เปลี่ยนชื่อ Cape of Storm เป็น Cape of Good Hope เพื่อให้ดูสดใสแล้วก็มีความหวังมากยิ่งขึ้นเพื่อนักเดินเรือรุ่นต่อๆไปนะคะจะสามารถเดินทางไปทางตะวันออกได้นั่นเองและนี่ก็คือที่มาของชื่อ Cape of Good Hope หรือแหลม Good Hope นั่นเองเย้และที่สำคัญบริเวณนี้ยังเป็นที่ที่2 มหาสมุทรมาบรรจบกันนั่นก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียนั่นเองนะคะและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่มาว่าทำไมบริเวณนี้ท้องทะเลจึงค่อนข้างปั่นป่วนจนถึงได้ฉายาว่า Cape of Storm ส่วนโบสเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวชมแหลมกูดโฮปแห่งนี้ที่อยู่ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้นะคะซึ่งเราสามารถเดินทางจากตัวเมืองเคปทาวน์เนี่ยขับรถส่วนตัวไปใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการไปถึงแหลมกูดโฮปนะคะแล้วเราก็ต้องเสียค่าเข้าชมอุทยานสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณ320 เหรียญนะคะส่วนพวกเข้าชมที่เป็นชาวแอฟริกาใต้หรือว่าผู้ที่มีวีซ่านักเรียนนะคะแล้วก็เป็นเด็กอย่างเงี้ยก็จะมีราคาที่ถูกลงส่วนใครที่ไม่มีโอกาสได้ไปก็อย่าเพิ่งเสียใจค่ะวันนี้โบนำภาพที่โบได้ไปชมมาฝากไปดูกันดีกว่าว่าแหลมกูดโฮปของจริงเนี่ยสภาพหน้าตาเป็นยังไงไปรับชมได้เลย They don't like illness. So if we are living in South Africa, สวัสดีค่ะเราอยู่ที่ Cape of Good Hope แล้วก็จอกเทศแบบไม่มีรั้วกั้นเขาบอกว่าน้องมันดุนะอย่าไปใกล้มันจะวิ่งไล่เธอเป็นพันโลเลย we are at the end now. This is Cape of Good Hope, the most southwestern point of African continent. So from here you can go to the boat, you can go over the boat, you can take pictures after that, you can go up the stairs there. And we see the end. So you can go up there, then you can see the whole Cape of Good Hope. Wow. Thank you. So there is 34.21, 35 ลูกหินที่น่ารักน้องกลม So these are eastern. ก็มากับ3 หนุ่มโฉดนะ3 หนุ่มโฉดพาเราไปปีนเขาอีกแล้วค่ะโอ้ยถนนมีคนทำเป็นบันไดให้นะคะโอ้ดูวิวเหนื่อยหนูต้องปีนเขาปีนเลยแต่เขาที่นี่ก็โอเคปีนง่ายหน่อยโอ้หินปูนเหรอหรือหินอะไรแต่ว่าไม่ลื่นนะคะหินโอ้โหทางไม่พาเราไปทางนั้นเดินข้างล่างไปทะเลอย่าลื่นเด้อขึ้นมาถึงAre you sure? Oh, yeah, Mom. Are you sure? Go back. Let's find another way. We go back. The wrong way. It's the wrong way. The wrong way. Oh, man, I cannot see that. นั่นดู โอ้ยอยากจะจำ The land of the beautiful African continent โอ้ย ends here.
What is there? That looks like a shark. Oh, maybe one. Actually, that's a shark. Where? It's breathing. Where? Wait, Yeah. we are in a crazy adventure. ดูถนนขาสั่นขาสั่นไอ้นั่นน่ะเราเห็นอะไรเคลื่อนอยู่ในนั่นน่ะมันคือวานใช่มันคือวานน้องวานกำลังว่ายน้ำอยู่สุดแล้วนะคะที่แบบมีหอเขาเรียกว่าไงนะหอดูเด็ด yes ปลาวานปลาวานอีกแล้ววานอีกตัวหนึ่ง yes Cape of Good Hope นะคะยังมีอีกแหลมหนึ่งชื่อว่า Cape Point นั่นเองถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวชมนะคะก็ต้องไม่พลาดที่จะไปเยี่ยมชมทั้ง2แหลมแห่งนี้แล้วก็ Cape of Point เนี่ยนะคะถือว่าเป็นจุดชมวิว Cape of Good Hope ที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าสูงกว่าแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าก็คือกระเช้าไฟฟ้านั่นเองแต่ว่าเราก็สามารถใช้การเดินเท้าเดินขึ้นไปเยี่ยมชมก็ได้เช่นกันแล้วก็ยังมีประภาคารเก่าแก่นะคะให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็ได้ชมวิวรอบทิศของแหลมแห่งนี้อีกด้วยคือมองไปก็จะเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็น Cape of Good Hope อยู่ข้างหลังก็จะเป็นผืนดินของแอฟริกาใต้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Elite Holiday Thailand แล้วก็ Wikipedia มาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะสุดท้ายนี้โบขอลาทุกคนไปด้วยคลิปวิดีโอที่โบได้ไปถ่ายมาของ Cape Point นั่นเองบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ไปที่ Cape of Good Hope มาเมื่อกี้เราก็มาต่อกันที่ Cape Point นะคะCape Point อันนี้เป็นที่จอดรถร้านจอดรถของ Cape Point แล้วก็มีร้านอาหารร้านขายของฝากและขายของชำร่วยซึ่งที่เราจะไปบน Cape Point นั่นก็คือเหมือนมีอะไรประภาคารเขาเรียกว่าประภาคารใช่ไหมมีทางให้เลือก2ทางในการเดินทางขึ้นไปที่ประภาคารนะคะ1ก็คือเคเบิลก็คือนั่งกระเช้าขึ้นไป2ก็คือเดินแต่การเดินก็ดูแบบไม่น่าลำบากอะไรเท่าไหร่ไปบอกว่า Point South Latitude ได้longitude เหนือlongitude ตะวันออกโอ๊ยพูดไม่ถูกเพื่อนก็เขาบอกว่าที่นี่มีบาบูด้วยนะคะมีป้ายเตือนตลอดทางว่าให้ระวังบาบูก็คือถ้าใครมีอาหารหรือมีอะไรให้กินแล้วก็ทิ้งไว้ข้างล่างไม่ต้องเอาขึ้นมาไม่งั้นปลาบูนมันเอาไปหมดเลยทั้งกระเป๋าพาสปอร์ตอะไรนักท่องเที่ยวหลายคนที่โดนมาแล้วนะคะระวังไว้ด้วยเห็นที่จอดรถนั้นไหมจ๊ะที่จอดรถนั่นคือที่เราเดินมานะคะนั่นก็คือเราจอดเดินมาไกลขนาดไหนเอ่ยอันนั้นคือ Cape of Good Hope นะคะแล้วก็มีชายหาดที่สวยมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ที่เราต้องการจะไปก็คือประภาคารเมื่อนั้นนะคะใกล้ถึงแล้วถึงแล้วประภาคารของเคปพอยต์โอ้มหาสมุทรของเขาโอ้ my god มีปลาวาฬแบบว่าอยู่ในมหาสมุทรที่มหาสมุทรมาบรรจบกันนะคะก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียมาบรรจบกันและคาดว่าน่าจะเป็นที่นี่แต่เราจะลองขึ้นไปดูว่ามันจริงไหมโอ้ว้าว So I think we made it, right? yeah this is the real end This is the real end, right? the real war well ภาษาอังกฤษเอาเสียงว่า well โหน้ำโคตรฟ้าเลยอะแบบเขียวๆฟ้าโคตรสวยเราจะเห็นนะคะสุดของทวีปแอฟริกาแล้วที่สุดเลยจะแบบใต้สุดของฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกานะคะ You can take a picture right in front of it. If you can stand here, I'll take a picture. เราจะบอกว่าค่าเข้าที่นี่สำหรับชาวแอฟริกาใต้นะคะฟรีส่วนชาวต่างชาติอย่างเราเนี่ยมัน370 กว่าแลนด์300 กว่าแลนด์เชียวแต่ว่าราคานี้คือเยี่ยมชมได้ทั้งวันนะคะก็คือว่าถ้าใครมาตั้งแต่เช้ามาปิกนิกมาว่ายน้ำมาปั่นจักรยานก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนทีเดียวแต่สำหรับเราเพิ่งมาที่นี่ตอนประมาณบ่ายโมงเท่านั้นและเรายังมีแผนเที่ยวต่อที่อื่นอีกก็เลยค่อนข้างจะรีบร้อนหน่อยนึงแต่ก็ถือว่าคุ้มว่าครั้งหนึ่งได้มาเห็นแหลมกูดโฮปในตำนานที่ล่ำลือนี่นะคะ